สวัสดีครับเพื่อนๆนี่คือน้ำตกแม่ยะหนึ่งในน้ำตกที่สวยที่สุดของเชียงใหม่สายน้ำขาวโพลนไหลลดหลั่นลงมาตามหน้าผาหินกว่า30ชั้นนะครับความสูง280เมตรเสียงน้ำกระทบหินดังก้องไปทั่วผืนป่าบรรยากาศเย็นสบายสดชื่นและงดงามน้ำตกแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าราชินีแห่งน้ำตกเหนือหัวใจมิตรีนอนเวย์ได้ไปถ่ายคลิปมาแล้วนะครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมรอติดตามชมได้ทางช่อง YouTube หัวใจมิตรีน on the way เร็วๆนี้ครับ